ช่วงไอเดียสอนศิลป์เอาละครับเรามาเริ่มจากภาพธรรมชาติที่ให้ดูตัวอย่างเป็นภาพทะเลใช่ไหมครับสิ่งที่โดดเด่นเป็นพระเอกนางเอกของภาพก็คือเจ้าโลมาที่กระโดดไปมาอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวพระเอกนางเอกก่อนแล้วกันเนอะเริ่มจากการวาดรูปโลมานะครับเดี๋ยวตัวจะวาดเป็นเต็มตัวก่อนเรามีทั้งหมด4ตัวเต็มตัว2สีแล้วก็ครึ่งตัว2สีวาดหัวมาถึงหลังแล้วก็ครีบนะครับเราวาดเป็นเส้นกรอบหรือว่าเส้นรอบรูปก่อนละกันนะครับตอนนี้ครึ่งตัวก็อาจจะวาดเฉพาะแค่ช่วงลำตัวแล้วก็ช่วงปากแล้วก็หัวโผล่มาแค่นี้อันนี้ก็เหมือนกันเพราะหลังจากนั้นของพี่ตัวจะใช้เป็นปากกาหัวเมจิกเล็กตัดเส้นวาดเส้นลายปากต่างๆนะครับใส่เป็นลวดลายเข้ามาอาจจะวาดตานิดนึงตัวเส้นที่พี่โตวาดตรงนี้นะครับที่เติมรายละเอียดเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับความแวววาวของตัวผิวของตัวโลมาตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากที่ตัวโลมาเปียกน้ำอย่างที่สีดำเส้นเล็กใช่ไหมครับตอนนี้มีสีขาวด้วยนะครับก็ลากเป็นเส้นขอบคล้ายๆกันฟ้านี่เอามาใส่เป็นลายที่ตาตรงนี้นะครับทำแบบนี้นะครับกับทั้ง4ตัวเลยนะครับใส่ลายเพิ่มเติมในดีเทลหรือรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็ตัดออกมาก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ครับนะครับ4ตัวของเราตรงนี้เดี๋ยวจะพักรอไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตอนที่เราตัดมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพี่โตจะแปะนี่ไว้แล้วเทปกาว2หน้านะครับต่อมากระดาษสีขาวกับสีฟ้าสีขาวเนี่ยเดี๋ยวพี่โตจะทำเป็นก้อนเมฆสีฟ้าจะทำเป็นท้องทะเลใช้วิธีการพับครึ่งครับพับครึ่งแล้วก็แบ่งช่องใหญ่สุดอยู่ด้านบนแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับลงมาแบบนี้นะครับวาดแถบก้อนเมฆครับทะเลพี่โตก็จะวาดเป็นคลื่นอย่างนี้ด้านล่างตรงนี้ให้มีขนาดที่แคบลงมาหน่อยอันนี้ก็จะแคบลงมาแล้วตรงกลางสูงขึ้นมาหน่อยนึงสุดท้ายแคบสุดคลื่นทะเลนี่ก็เหมือนกันนะครับพอตัดออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะกางออกมาได้มันก็จะมีความยาวนะครับฉากหลังก็เราจะแปะเป็นกระดาษสีอย่างนี้แหละนะฮะกระดาษสีฟ้าจะเป็นสีโคลาโทนกันแปะเทปกาว2หน้านะครับแล้วก็แปะลงไปชั้นแรกมันก็จะได้เริ่มมีความหนาขึ้นมาหน่อยแล้วแล้วชั้นตัดมานะครับแปะเหมือนกันแบบนี้นะฮะแล้วชั้นบนสุดนะครับที่จะแคบๆหน่อยตรงนี้นะฮะท้องฟ้าก้อนเมฆเริ่มจากอันใหญ่สุดแล้วก็ไล่เรียงลงมาแล้วก็ซ้อนเข้ามานะครับก็จะได้เป็นก้อนเมฆเริ่มดูหนาขึ้นมาหน่อยละจะได้รู้สึกถึงความปุยของก้อนเมฆต่อมาเราจะเอามันโล่งๆไปนะถ้าเกิดสมมุติมีแค่ปลาใช่ไหมครับเพิ่มเติมนิดนึงมันคือรัศมีของพระอาทิตย์ซ้อนข้างหลังเลือกแล้วว่าจะให้เจ้าโลมาของเราอยู่ชั้นไหนอะไรยังไงเอาละครับเสร็จเรียบร้อยอันนี้เป็นตัวอย่างของธรรมชาติแบบท้องทะเลนะครับถ้าเกิดน้องๆอยากจะให้เป็นธรรมชาติแบบอื่นน้ำตกที่เป็นชั้นซ้อนๆกันมาเราก็ทำเป็นความหนาของชั้นหน้าผาแบบนี้มีต้นไม้มีอะไรยังไงก็ได้หรือว่าป่าหรือว่าภูเขาก็ได้ซ้อนๆกันได้นะครับแล้วแต่น้องๆเลยมันจะเห็นในชั้นที่วางของภาพแบบนี้นะครับผมก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนี่ถ้าเกิดอยากได้ทะเลก็จะได้เป็นแบบนี้แต่พี่โจก็รอดูอยู่นะว่าคนอื่นจะมีใครมีไอเดียเพิ่มเติมหรือเปล่าถ้าว่าไม่ใช่เป็นภาพธรรมชาติล่ะภาพของตึกรามบ้านช่องแบบนี้ได้ไหมก็น่าสนใจดีนะครับรอน้องๆอยู่นะฮะว่ามีใครที่อยากจะส่งชิ้นงานเอามาอวดกันนะครับชิ้นงานวันนี้ที่สอนไปเนี่ย
อาจจะไม่ได้มาอวดทันทีสำหรับช่วงสอนศิลป์อินบ็อกซ์เลยใช่ไหมครับแต่ว่าวันถัดๆไปก็ยังรออยู่วันนี้มาดูดีกว่าว่าใครส่งอะไรมาอวดกันบ้างช่วงหน้าสอนศิลป์อินบ็อกซ์ครับ